สวัสดีครับวันนี้ช่องสาระพันไม้นะครับจะพาเพื่อนมาพบกับไม้ดังที่ถูกลืมนะครับเพื่อนๆครับที่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่เขาสวยครับเพื่อนๆมาดูต้นแรกกันเลยนะครับอันนี้ก็คือต้นสาวน้อยป่าแป้งใบดังนะครับเพื่อนนี่ครับสวยงามมากครับเพื่อนนี่มีใบดังเลยนะครับดังขาวและเขียวใหญ่เลยนะครับเพื่อนนี่คือสาวน้อยป่าแป้งใบดังครับเพื่อนปลูกใส่กระถางสวยงามนะครับนี่ครับต่อมานะครับก็คือพับพึงใบด่างครับเพื่อนๆนี่ครับนะครับใบเขาสวยมากครับอันนี้คือต้นพับพึงใบด่างนะครับเพื่อนๆครับครับนี่ครับใบเขาสีเขียวขาวสวยงามเหมือนๆอันนี้ก็เป็นพับพึงใบด่างนะครับต้นต่อมาครับเพื่อนๆตัวนี้ก็คือต้นแสงเงินแสงทองนะครับใบเขาจะออกด่างๆแบบนี้ครับปลูกในกระถางก็สวยงามนะครับอันนี้คือต้นแสงเงินแสงทองใบด่างนะครับเพื่อนๆนี่ครับต่อมานะครับเพื่อนๆก็คือต้นเศรษฐีเรือนนอกครับเพื่อนอันนี้ก็เป็นไม้ด่างอีกชนิดนึงนะครับอันนี้คือใบด่างเขียวขาวครับอันนี้คือต้นเศรษฐีเรือนนอกครับใบเขาสวยครับเป็นใบด่างนะครับนี่ครับเศรษฐีเรือนนอกครับต่อมานะครับก็คือต้นนางพญาขาทองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นใบด่างครับเป็นไม้มงคลนะครับใบด่างอีกชนิดนึงที่ปลูกใส่กระถางแล้วดูสวยงามมากครับเพื่อนนี่ครับดูใบเขาครับอันนี้เป็นใบด่างครับมีหลายสีครับเพื่อนอันนี้คือต้นนางพญาคล้าทองนะครับเพื่อนๆใบด่างครับต่อมานะครับก็คือต้นบอนสีอีเหนาครับเพื่อนๆนี่ครับบอนสีอีเหนานะครับก็เป็นใบด่างเหมือนกันครับใบด่างเขียวขาวเห็นไหมครับนี่ครับนี่ดูนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบอนสีอีเหนาครับอันนี้จะด่างขาวมากกว่าเขียวนะครับเพื่อนอันนี้จะด่างเขียวมากกว่าขาวครับเห็นไหมครับมันมีหลายเขตสีครับในกอเดียวกันนะครับนี่ครับอันนี้คือบอนสีเหนานะครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้คืออยู่ในกระถางเดียวกันนะครับอันนี้คือบอนสีเหนาครับเป็นไม้ใบด่างอีกชนิดนึงครับอันนี้ก็เป็นไม้ด่างอีกชนิดนึงครับเพื่อนๆก็คือชะบาใบด่างนั่นเองครับเพื่อนๆนี่ครับใบเขาสีด่างเขียวขาวนะครับสวยงามครับนี่ครับเพื่อนนี่ครับเป็นแบบนี้ครับชะบาใบด่างนะเหมือนนี้ครับนะครับสวยงามครับปลูกในบ้านนะครับเป็นมงคลครับใบด่างนะครับเพื่อนนี่ครับสวยงามครับนี่เป็นชะบาใบด่างครับเพื่อนๆที่ผมกล่าวมาก็เป็นไม้ใบด่างที่ถูกลืมไปนะครับที่เพื่อนๆนะครับไม่ค่อยให้ความนิยมปลูกเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นไม้ด่างที่สวยงามครับเป็นไม้มงคลครับเพื่อนๆราคาไม่แรงครับใครมีบ้านก็หาเข้ามาปลูกมาเลี้ยงในกระถางสวยงามครับเป็นมงคลแก่บ้านเองครับกับไม้ใบด่างครับเพื่อนครับเพื่อนที่เข้ามาชมฝากกดติดตามกดไลค์ช่องสาระพันไม้ด้วยนะครับเพื่อนอันนี้ก็ลาไปด้วยไม้ใบด่างสวยๆครับ